ซึ่งมีคนพักอยู่มั้งไหมนี่พักอยู่2 คนเป็นพนักงานที่นี่ครับแต่ว่าเขาดูนกกันซึ่งมีคนพักอยู่มั้งไหมนี่พักอยู่2 คนเป็นพนักงานที่นี่ครับแต่ว่าเขาดูนกกัน